ชันชัยมีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากเมื่อไหร่อย่างไรครับประมาณ7 ปีที่แล้วครับผมครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากการฉี่กระปิดกระปอยนะฮะแล้วกลางคืนก็ลุกมาฉี่บ่อยนะครับสุขภาพปกติดีครับไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นอ๋อไม่มีฮะมีไหมฮะไม่มีครับมีการตรวจสุขภาพประจำปีไหมฮะมีครับมีปีละครั้งครับนะฮะล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อปี53ครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ40โทษที50หายเป็น10เลยนะฮะประมาณ56ครับ56นะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์ฮะสำหรับผู้ชายวัยสัก50ขึ้นค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะแทบทุกคนนะฮะไอ้ต่อมลูกหมากนี่จะมาค่ะแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะก็พอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะมันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมากส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของวัยทองมากกว่าครับเต้านมบ้างไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอาการเรื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะเสร็จของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปอยครับมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะก็สังเกตคือกระปิดกระปอยคือฉี่แล้วไม่สุดดีแล้วก็หยดติ้งแล้วก็ฉี่บ่อยครับวันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะก็เข้าห้องน้ำบ่อยก็วันประมาณ10 กว่าครั้งคือปวดก็เข้านะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออกใช่ครับใช่แล้วก็ต้องเดินออกมาก็เดินออกมาก็ปกติก็ทำครับแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหมอั้นไม่ได้เลยอั้นไม่ได้ปวดยังไงต้องเข้าถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อยก็ฉี่กระปิดกระปอยเหมือนกันกลางดึกอย่างนี้วันคืนหนึ่งประมาณ3-4 ครั้งโอ้โหสงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไรก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุกประจำปีทุกครั้งปีละครั้งนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า PSA ใช่ไหมฮะค่า PSA มันสูงขึ้นซึ่งมันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไรฮะเป็นprostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึงความผิดปกติหรือสภาพของต่อมลูกหมากอะค่ะตอนนั้นไปตรวจแล้วก็ปกติก็จาก0 ถึง 4คนปกติใช่ไหมไม่เกิน4ใช่ไหมไม่เกิน4ผมก็ขึ้นไปถึง6ก็ไปตรวจก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทางผมก็ไปหาหมอเฉพาะทางไหนฮะทางurology ค่ะเขาบอกแค่นี้ฮะเขาส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้นก็ไปเช็คครับก็ข้าวมาก็เป็น7แล้วเป็น7แล้วก็หมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาแก้อักเสบกับยาก็ขยายท่อปัสสาวะนะครับก็ทานได้ก็หมอนัดอีก3 เดือนมาตรวจครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้นก็กินก็จาก7ก็ลงมานิดหน่อยครับก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิมนะฮะเสร็จแล้วก็นัดไปอีก3-6 เดือนครับก็ไปตรวจก็ยังเหมือนเดิมอีกขึ้นไปเป็น13แล้วโอ้โหขึ้นขนาดกินยาแล้วนะก็ขึ้นไป13หมอบอกว่าตอนโทษทีตอนช่วงที่6ที่7เนี่ยทางหมอก็มีตรวจเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจคือก็สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติครับแต่แล้วก็ให้ยามาทานเหมือนเดิมแต่ค่านั้นกลับสูงขึ้นถึง13เมื่อเดือนเมษามีนาปลายวันปี5353ใช่ครับก็ผมบอกหมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่ไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็คือตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่งผมก็ไปขอไปเที่ยวก่อนเมษาสงกรานต์ครับก็กลับมาหลังจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดู
เจออาจารย์หมอกับเจอดร.เสรี ครับ ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคำเดียวก็คือคำว่าสมดุลร่างกายการปรับสมดุลของร่างกายคือถ้ามันเหมือนกับศาสตร์จีนนะหญิงกับหยางให้มันเท่ากันครับก็คือถ้ามันสมดุลซะมันก็หายปกติมันก็หายปกติอันนั้นคือคำที่คุณชันชัยประทับใจนะผมก็ประมาณวันที่31 พฤษภาคมถ้าจำไม่ผิดก็มาที่นี่เลยเดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหนหมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่าประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่วโมงต้องเข้าชั่วโมงนึงต้องเข้าอันนี้เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่ Operation BIM ครับก็รับประทานก่อนตอนเช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ดอันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า PSA ของคุณเนี่ยไปถึง13มันไปถึง13แล้วหมอฟันธงว่าเป็นอะไรหรือยังฮะไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่งตัดอีกทีนึงเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูงมันขึ้นเรื่อยๆฮะคือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วยใช่ก็ยังเหมือนเดิมปัสสาวะกระปิดกระปอยลุกขึ้นมากลางดึกปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุดกลางคืนนี่ลุกมาประมาณ4 ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะแต่ในใจลึกๆกลัวไหมก็กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็นนะฮะอาจจะเป็นเพราะค่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆฮะมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอ้ค่า PSA ที่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ค่ะมันแล้วแต่คนอะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งซึ่งคุณชันชัยคงพอจะทราบครับใช่ครับก็เสียวๆอยู่ครับเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation BIM หวังว่าอะไรฮะก็ตัดสินใจซื้อเลยฮะก็เข้ามาก็คือประทับใจคำนี้เองฮะว่าความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหญิงกับหยางถ้ามันเท่ากันโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีในเมื่อเราอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นคุณทานยามาแล้วทานยาก็ยาทางคุณหมอให้มาซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากผลไม้มันไม่มีสารเคมีไม่มีสารเคมีผมก็ตัดสินใจซื้อทานเลยคือยาที่หมอให้ไม่ให้ผลในทางบวกถูกไหมผมพูดถูกนะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้นครับใช่ครับถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่งทางเลือกใช่ครับก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์ Operation BIM ใช่ครับเสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้นก็เช้าก่อนอาหาร1 ชั่วโมง2 เม็ดครับก็ก่อนนอน1 ชั่วโมง2 เม็ด2 เม็ดครับทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกายก็ตรงนั้นก็ประมาณ3 เดือน3 เดือนคือผมก็ไปหมอนัดเช็คอีกทีคือไปพิสูจน์ว่าโอเคมันได้ผลไหมคือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมก็ไปตรวจกับหมอคนเดิมค่าลดลงเหลือ4 กว่าจาก13นี่คือตัวเลขหลังสุดที่คุณหมอจ่ายยาให้แล้วคุณรู้ผลยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อถูกไหมฮะพอรับประทานบิมไปได้3 เดือนถูกไหมฮะก็อยากพิสูจน์ว่ามันได้ผลไหมก็ไปนัดหมอระหว่าง3 เดือนมีทำอะไรไหมฮะไม่มีฮะไม่มียาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะไม่ได้ทานก็ไม่ทานด้วยไม่ทานเลยทานแต่บิมคือจะพิสูจน์ว่าโอเคถ้ายาของหมอกับบีม100เนี่ยมันตัวเป็นตัวไหนทานสูตรสีอะไรครับสีเขียวฮะสีเขียว3 เดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลยไม่มีฮะไม่มีคือเวลาที่เราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆคนชอบทำวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อภัยเองเนี่ยจะแนะนำอยู่เสมอว่าไม่ควรทำถูกไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะเสร็จแล้ว3 เดือนผ่านไปค่า PSA ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของต่อมลูกหมากลดเหลือ4 จุดนิดหน่อยฮะอันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีกฮะก็อ่านจากค่านี้จากค่านี้ถามอาจารย์
พิเชษครับ ถามว่าทำไมมันถึงลด ครับ ครับก็จริงๆผมเรียนว่าอย่างนี้ผมก็เคยมี PSA สูงนะแล้วผมก็กินเม็ดดึง2 เม็ดปีหนึ่งผมก็ลดลงมาได้แต่นั่นปีเม็ด2 เม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างกรณีเนี้ยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงลดนะแต่นี้เราเข้าใจแล้วล่ะเพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กิน4 แคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ TH1 เพิ่มขึ้นครับซึ่งจะไปกด TH2 นะครับขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ T regulator เพิ่มขึ้นซึ่งก็ไปกด TH2 เหมือนกัน TH2 ก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งจะทำให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วอาการของ post-rate gland เนี่ยคือต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบที่เป็นผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาว TH2 มากเกินไปนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะลดลงนะครับลดลงซึ่งมันเป็นอะไรอ่ะเป็นอาการตามวัยใช่ไหมใช่ครับอาการตามวัยครับอันนี้อาจารย์ตอบได้แล้วเพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช้ยาเดี๋ยวอาจารย์อภัยก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกหมากตอบไม่ถูกที่จริงต้องอาจารย์พิเชษเป็นคนตอบนะเพราะอาจารย์พิเชษพอเจอเรื่องมะเร็งอะไรนะหลังไข่แกก็จะตอบไม่ถูกคืออันนี้มันเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุขึ้นซึ่งถ้าต่อมลูกมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะมันทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายโตขึ้นพอขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่อปัสสาวะมันก็เลยทำให้ปัสสาวะลำบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาไปถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบังสายยางถูกบีบเอาไว้ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่นะมันก็จะหมักหมมนะฮะมันก็จะติดเชื้อพอติดเชื้อปั๊บมันก็เกิดต่อมลูกหมากอักเสบนะครับซึ่งก็นำไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอาการเจ็ดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้หมดไปจะเร็วที่สุดให้เร็วที่สุดจะดีที่สุดอย่างกรณีของคุณชาญชัยนี่ทานถึง3 เดือนผมคิดว่า3 เดือนรู้สึกจะนานจังครับนะฮะก็อาจจะผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าผลิตภัณฑ์ Operation ของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่อมลูกหมากผิดปกติได้นะครับทุกตัวเพราะมันมีลด TH2 เกือบทุกตัวตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวมาเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมังคุดอาจจะดีที่สุดน้ำมังคุดเพราะมันไปลดเพิ่ม TH1 แล้วก็ไปลด TH2 แล้วขณะเดียวกันก็คือ T regulator ไปลด TH2 ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ลดอาการอักเสบได้ดีขึ้นแต่คุณชาญชัยเนี่ยกินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมานะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรงนะผิวสวยหน้าใสจิตใจสบายกินได้นอนหลับเนาะใช่ครับเยอะแยะเลยตามมาเยอะแยะนะครับทุกวันนี้เชื่อเลยฮะเชื่อ100%นะ100%ด้วยนะ